Animal Holic ชวนเปิดโลกมหัศจรรย์กับสัตว์แปลกแสนน่ารักในงานมหัศจรรย์สัตว์แปลก Aquatic Animal Show 2015 ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคมถึง 8 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาที่ Homework ภูเก็ตก็สามารถลองแวะมาดูได้เลยค่ะ และมากับอีกหนึ่งโซนนะคะที่ก็บอกว่าหลายคนมาถึงแล้วตะลึงค่ะตะลึงแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของเราด้วยเนี่ยแล้วก็ตะลึงเนี่ยนี่ตัวนี้เขาเรียกว่าน้องอะไรคะซาวาน่ามอนเตอร์ก็คล้ายๆตัวเงินตัวทองบ้านเรานั่นเองแต่ว่าอยู่ไกลมากใช่ไหมคะครับคุณดาวของนี่สามารถแบบว่าใส่คอแล้วเดินได้เลยใช่ไหมคะคุณได้ครับตัวใหญ่เต็มที่เนี่ยประมาณยาวประมาณไหนคะเมตรกว่าเมตรกว่าโอ้โหน่ารักเคยลองจับแล้วด้วยสุดยอดมากเนี่ยภายในงานพบกับสัตว์มากมายหลากหลายชนิดอาทิเช่นเต่าอลลิเกเตอร์กิ้งก่าเบียดดราก้อนนกแก้วโนรีแพะแกะแพรี่ด็อกและชมการแสดงโชว์บินของนกเหยี่ยวแฮริสอีกทั้งท่านยังเพลิดเพลินกับการให้อาหารสัตว์และถ่ายรูปคู่กับสัตว์ต่างๆพร้อมทั้งชมโชว์จากสุนัขที่มากความสามารถที่จะมาสร้างความบันเทิงให้กับท่านด้วยโชว์ชื่อว่า Lucky Show และทึ่งเสียวไปกับการแสดงสุดยอดมายากลจากคุณเจมส์ซีโร่ที่เป็นอาจารย์ให้กับนักมายากลที่มีชื่อเสียงมากมายรวมถึงยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเคล็ดลับการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกวิธีจากทีมงาน Animal Holic และสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์หรือสัตว์เลี้ยงภายในงานนี้ได้มากมายสวัสดีครับผมชื่อเอกนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่ม Animal Holic ได้นำสัตว์แปลกๆทั้งหลายนะครับมาจัดงานที่ Homework ภูเก็ตให้พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับได้มาชมสัตว์แปลกกันแล้วก็มีกิจกรรมสัตว์อื่นๆอีกมากมายครับจุดประสงค์ที่เรามาจัดงานที่นี่นะครับก็เพื่อให้พี่น้องชาวภูเก็ตได้มาสัมผัสกับสัตว์แปลกนะครับได้ใกล้ชิดกับสัตว์